8 ธันวาคม 2567 ครับพาเด็กๆมาแวะเที่ยวน้ำตกสาลิกาครับอยู่ที่นครนายกเรามาดูว่าน้ำตกจะเป็นยังไงครับตอนนี้เรากำลังเดินไปดูนี่ครับน้ำตกครับนี่แล้วมานี่แล้วก็มาจากทางโน้นครับมาจากข้างบนโน้นข้างบนโน้นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วไม่จะเหนื่อยไวเนี่ยไปนั่งตรงนี้เดี๋ยวไปถ่ายภาพตรงโน้นสวยๆข้างบนโน้นแล้วเตียงเราแมงอะไรระวังมันตอดนะ บ่ตอดดอกเขาเป็นแม่งยังน้ำแม่งมุมน้ำแม่งยังซีนนี่วันเอิญแม่งยังซีนบรรยากาศภูเขาครับหลังจากที่เที่ยวเราก็จะเดินลงแล้วครับนี่ครับพี่เชียวถ่ายภาพให้ลุงเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้พี่เชียวลงไปทุกคน